Ching ching. We are delighted to be with you in Bangkok again. เรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติยิ่งที่มีโอกาสได้มาอยู่พวกเราทุกคนที่ประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ And it's good to see so many leaders that have come out this afternoon. และก็รู้สึกดีและเป็นเกียรติยิ่งที่ได้เจอผู้นำเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในช่วงบ่ายวันนี้ And you are going to love these two new products. แล้วคุณก็จะต้องชอบผลิตภัณฑ์2ตัวนี้อย่างแน่นอน In America we say real men use Cuvée. ในอเมริกาเราบอกว่าผู้ชายแท้ๆใช้คูเว่ And I have been using Cuvée. แล้วผมก็ใช้คูเว่มาโดยตลอด And I've been using Stem Guard. แล้วผมก็ใช้สเต็มการ์ดมาโดยต And ลอด I can tell you that there has been a big difference in my skin. แล้วผมขอบอกคุณโดยตรงเลยว่ามันสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งครับ Cuvée helps from the outside. คูเว่มันช่วยผมจากภายนอก Stem Guard helps from the inside. ส่วนสเต็มการ์ดมันช่วยผมจากภายใน And I want to tell you that we are getting so many testimonies about these two products. แล้วผมกำลังบอกคุณว่าเราได้รับตัวอย่างของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลลัพธ์ดีมากขึ้นตลอดเวลา On Stem Guard, people are telling us that their vision is improving. อย่างสเต็มการ์ดก็บอกว่าสายตาก็ดีขึ้น Their memory is improving. ความจำก็ดีขึ้น A lot of athletes are using Stem Guard because they say it's helping regenerate and restore their muscles much faster. นักกีฬาหลายๆคนบอกว่าเขาใช้สเต็มการ์ดเพราะว่ามันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นสามารถเวลาเขาออกกำลังกายเขาวิ่งได้เร็วขึ้น We've had people that have got quite severe MS problems. มีคนเยอะแยะมากมายที่มีปัญหาเกี่ยวกับ MS that are telling us that they are starting to have feeling back in their hands. คือเขาบอกว่าหลังจากใช้สเต็มการ์ดเขาสามารถที่จะมีความรู้สึกที่มือได้ This is going to be a very big product in Thailand and throughout Asia. และผลิตภัณฑ์นี้จะกลายเป็นพันธุ์ที่เติบโตยิ่งใหญ่มากทั้งในไทยและทั่วทั้งเอเชีย And I can tell you that Cuvée is going to also be a big product here. และผมสามารถบอกคุณได้ว่าคูเว่ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่มากในไทยจะทำให้ผิวพรรณคุณรู้สึกนุ่มแล้วก็ลื่น They want to remove those dark rings and those wrinkles. แล้วมันจะทำให้ความเหี่ยวย่นของคุณหายไปแล้วก็จุดด่างดำหายไป And you are going to love these products. แล้วคุณจะชอบผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอน Now I'm just going to speak for a few minutes this morning now because in about an hour's time I'm going to be speaking a little longer. แต่ผมจะใช้เวลาพูดไม่เยอะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าในช่วงค่ำผมจะพูดอีกค่อนข้างนานในช่วงค่ำ I want you to stay after this for the next session because Dr. Tomlinson is going to be talking more about food matrix. ผมอยากให้คุณอยู่ฟังต่อในช่วง 6 โมงเย็นเพราะว่าดร.อลัน ทอมมินสันท่านจะพูดค่อนข้างเยอะในดีเทลละเอียดเกี่ยวกับฟู้ดแมทริก And I am going to be talking about how you can move from being an ordinary person to an extraordinary person. และผมจะใช้เวลาพูดว่าคุณจะมีวิธีการยังไงจากการเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณเป็นคนธรรมดาเปลี่ยนเป็นคนที่แบบไม่ธรรมดา 97% of the people in the world are ordinary people producing ordinary results. 97% ของคนในโลกนี้เป็นคนธรรมดาที่สร้างผลลัพธ์แบบธรรมดา But what I'm going to share with you tonight is going to help you move from being an ordinary person to an extraordinary person producing extraordinary results. แต่ผมจะบอกคุณในช่วงเย็นนี้จะบอกคุณว่าทำยังไงคุณจะเปลี่ยนแปลงจากการที่เป็นคนธรรมดาเป็นคนไม่ธรรมดาและสามารถผลิตผลลัพธ์ออกมาแบบคนที่ไม่ธรรมดา So stay for tonight's session as well. เพราะนั้นคืออยากให้ทุกคนอยู่รอเพื่อเข้าสู่ช่วงเย็นนี้ Where we hear bad news all the time. ในขณะที่เราได้ยินข่าวแย่ๆอยู่ตลอดเวลา Your billboard must say, I am confident. คือบิลบอร์ดของคุณควรจะเขียนว่าฉันมีความเชื่อมั่น I'm excited about life. ผมกำลังตื่นเต้นกับชีวิต Your billboard must say, inside here lives freedom. บิลบอร์ดคุณต้องบอกว่าในข้างในของผมเนี่ย Lives มองหา liberty. อิสรภาพ Lives liberty. มองหาอิสรภาพ I am going to help you find hope. ผมจะช่วยคุณมองหาอิสรภาพความหวัง I'm going to help you be successful. ผมจะช่วยคุณประสบความสำเร็จ Your billboard must say, I'm a confident individual. บิลบอร์ดของคุณจะต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น Your billboard must say, I'm courageous. บิลบอร์ดคุณต้องบอกว่าคุณเป็นคนมีความกล้าหาญ Your ที่จะช่วยเหลือ billboard คน must อื่ say, น follow me and you will change your life.
บิลบอร์ดคุณจะต้องบอกว่าติดตามฉันมาแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ The world is looking for strong leadership today. โลกกำลังมองหาผู้นำที่เข้มแข็ง And if you want to influence people and you want people to follow you, then you need to be a strong leader. ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกต้องการให้คนติดตามคุณมาคุณจำเป็นที่ต้องเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง And I can tell you, never in our time have I seen people looking for leadership as we have right now. ผมจะบอกคุณให้ทราบว่าไม่เคยมีเวลาไหนในประวัติศาสตร์เลยที่เราค้นพบว่าเป็นเวลาที่โลกกำลังมองหาผู้นำได้มากเท่านักเวลานี้ And this company can take over this continent if we as leaders show that we know where we are, we know where we're going, and we can influence people to follow us. และบริษัทนี้สามารถที่จะเทคคอนโทรลสามารถที่จะควบคุมไปทั่วทั้งทวีปนี้ถ้าเรารู้ตัวเราเองว่าตอนนี้เรากำลังยืนในจุดไหนและเรารู้ว่าเราเองกำลังเดินทางไปที่ตรงไหนแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือและพาผู้คนให้ติดตามเรามาทั้งหมด 97% of the people are followers. 97% ในโลกนี้เป็นผู้ตาม And what you as a leader must do is walk away from that 97% and walk towards the 3%. สิ่งที่คุณในฐานะผู้นำที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องเดินหนีห่างจากคน 97% แล้วเดินไปหาคน 3% And later I'm going to share with you how you can walk away from 97% and be a 3%er. และคืนนี้ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจว่าวิธีการเดินหนีห่างจากพวก 97% ไปหาคน 3% คุณจะต้องทำยังไง And I'm going to tell you how you can revolutionize your business and help it just explode. แล้วผมจะสอนคุณวิธีการปฏิวัติธุรกิจของคุณและทำให้มันสามารถประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แบบระเบิดได้ What we are looking for in Sportron in Aragon world, we are looking for leaders. สิ่งที่เรากำลังมองหาในสปอร์ตคอนสิ่งที่เรากำลังมองหาในอาราก้อนเวิลด์เนี่ยเรากำลังมองหาผู้นำ Because our future depends on strong leadership. เพราะว่าอนาคตของเราขึ้นอยู่กับผู้นำที่เข้มแข็ง And I know that we have strong leadership in this room. และผมก็บอกคุณว่าเรามีผู้นำที่เข้มแข็งซึ่งมานั่งอยู่ในห้องนี้ I'm thankful for Mr. Noppadon and Mrs. Nock and their strong leadership that they give. ผมขอบคุณคุณนพดลและคุณนกสำหรับภาวะผู้นำอันเข้มแข็งที่เขาให้กับทุกคน There's some great things happening in our company worldwide. มันมีสิ่งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในบริษัทเราทั่วโลก Just recently we were nominated and not nominated but we were recognized as one of the top 100 network marketing companies in the world. และอย่างข่าวที่ผ่านมาเนี่ยคือเราชัดเจนอยู่แล้วว่ามีข่าวผลการสำรวจออกมาว่าเราเป็นหนึ่งใน100 top 100ในบริษัทเครือข่าย And there are more than 7,000 network marketing companies and we're in the top 100. แล้วก็มาจากจำนวน 70,000 กว่าบริษัทเราอยู่ใน top 100 And so you, ladies and gentlemen, are part of a worldwide family. แล้วคือท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีท่านครับท่านเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดเครือข่ายหนึ่งของโลก And we are thankful to you, Dr. Allen and I are thankful to Mr. Noppadon, Mrs. Nock, and to you for your leadership that you have been giving in this part of the world. และผมก็ขอบคุณทุกท่านครับในภาวะผู้นำของท่านนะที่มีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายนี้ให้ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก Are you happy? Yeah. Sure? Ching Ching? Yeah. All right. I want to talk about some products before I talk about becoming an extraordinary person, okay? ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะคุยวิธีการทำยังไงเป็นคนแบบว่าไม่ธรรมดาจริงไหมครับ The thing I want to tell you is a secret. สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกคุณเป็นความลับ If I tell you, you promise you won't tell anybody. ถ้าผมบอกคุณสัญญาได้ไหมว่าคุณจะไม่บอกใครได้ไหมครับไม่ได้ No they don't. You don't? Nobody knows it. And Dr. Allen is going to be very, very, very cross with me. Because I'm telling a secret about him. That's why we have to promise we're not going to tell anybody. โอเคไหมครับเพราะว่าคีเขาจะเล่าความลับเกี่ยวกับดร.อลันนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสัญญาว่าจะต้องไม่เล่าเรื่องนี้ต่อไปโอเคไหมครับโอเค Ching Ching? Before we had Food Matrix, we used to sell a ordinary what everybody else sells, vitamin C product. Okay? We used to sell that until we found Food Matrix. คือก่อนที่เราจะมาขายฟู้ดแมทริกเนี่ยก่อนหน้านั้นเราขายวิตามินซีแบบทั่วๆไปมาก่อนที่เราจะมาค้นพบฟู้ดแมทริก
And this is the secret. และนี่ก็คือความลับซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อน Ching ching. Dr. Allen had a heart attack. คือดร.อลันน่ะคือแบบเหมือนจะหัวใจล้มเหลวแล้วฮาร์ทแอทแทกทีนึงแล้ว Half his heart does not work. คือครึ่งหนึ่งของหัวใจของดร.อลันน่ะไม่ทำงาน And we were talking about that today. ซึ่งเราก็บังเอิญวันนี้มันฝึกยังไงไม่รู้เราได้คุยกันวันนี้เรื่องนี้ And normally when people have heart attack, they are on heavy medication and drugs. คือส่วนใหญ่คือคนที่มีปัญหาถึงขั้นจะหัวใจวายน่ะมักจะต้องเกี่ยวข้องกับการรักษาดูแลอย่างหนักหรือไม่ก็เป็นประเภทมีปัญหาเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดหรือรักษาขนาด But since he had a heart attack, we found food matrix. แต่หลังจากที่ดร.อลันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเราก็มาค้นพบคุณนิติ And he doesn't take one drug whatsoever. หลังจากนั้นเขาไม่ได้ทานยาเลย He just takes Sportron products, and that's why he takes extra Z-Plex. ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ทานฟู้ดมาติดมาโดยตลอดนั่นคือแปลว่าทำไมดร.อลันถึงกินซีเด็กแบบในปริมาณที่ He เยอะ has กว่าปกติ no problems. คือเขาไม่มีปัญหาเลย We checked his heart rate today. He's like a 18-year-old young boy. คือเราตรวจสอบอัตราเต้นหัวใจของดร.อลันตัวนี้เขาเหมือนคนอายุ18เลย He's alive today because of food matrix products. ดร.อลันมีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่าฟู้ดแมจิกนั่นเอง Is this working? Anyhow, I don't need it. You can hear me. The other thing I want to tell you about products, อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกท่านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ and that is who asked about omega toe? Who was the asked what's the difference in omega toe? Who asked that question? ใครถามว่าไอ้เกี่ยวกับโอเมก้าโคนอะไรคือข้อแตกต่าง You asked. When you ask me a question, I want you to ask me, what is the difference in calcium that everybody else sells? Ask me the question. Ask me. เราถามใหม่นี่ถามว่าyou talking about calcium You must ask me. No, calcium. แคลเซียม right What did you ask me? อยากให้ถามว่าแคลเซียมของเราเนี่ยมันแตกต่างยังไงจากแคลเซียมของคนอื่นที่ขายอยากให้ถามคิด Ask me. I know that. Well, I'm glad you asked that question anyhow. แต่ก็ดีใจที่ถามโอเคครับ Okay? I want you to know that there is a very, very big difference between a food matrix calcium and a calcium carbonate. คือผมอยากให้คุณทราบว่ามันมีข้อแตกต่างที่เยอะมากระหว่างฟู้ดแมจิกแคลเซียมกับแคลเซียมคาร์บอเนต A very interesting thing, if you contact the American Heart Association, or you go to their website, AmericanHeartAssociation.org, you go there and have a look. ถ้าคุณไปลองไปศึกษาข้อมูลจากสถาบันเกี่ยวกับหัวใจของอเมริกันนะครับก็คุณจะเห็นข้อมูลในนั้น You will find that more ladies today are dying of heart attack than men. คุณจะค้นพบว่าผู้หญิงปัจจุบันตายเนื่องจากโรคหัวใจวายมากกว่าผู้ชายอีก And the reason is เหตุผลก็คือ because doctors realize that they need to give ladies a lot of calcium because of what? คือหมอเริ่มเข้าใจว่าจะต้องให้ผู้หญิงกินแคลเซียมเยอะๆด้วยเหตุผลอะไรนะฮะ Because of osteoporosis, correct? เพราะปัญหาเรื่องรูกระดูกพรุนใช่ไหม And ผู้หญิง so, ก็เลยต้องกินแคลเซียมเยอะ so doctors are giving ladies mega dosages of calcium carbonate. นั่นคือก็เหตุผลว่าทำไมดร.ถึงต้องให้แคลเซียมกับผู้หญิงทานเยอะๆในอัตราที่มากกว่าปกติมากกว่าผู้ชาย And the problem with calcium carbonate is it's not a real food. ปัญหาของแคลเซียมคาร์บอเนตคือมันไม่ใช่อาหารที่แท้จริง It doesn't know where to go. มันไม่รู้ว่ามันต้องไปที่ตรงไหน It's supposed to go to the bone, มันควรจะไปที่กระดูก but it's not going to the bone. แต่มันไม่ไปที่กระดูก It's going to, as Dr. Allen would say, to the kidneys, คือมันควรจะไปในที่ที่ดร.อลันบอกว่าจะเป็นไตเหรอ to the prostate, คือไป to the breast tissue, ควรจะไปได้หลายที่เป็นเนื้อเยื่ออะไรต่างๆแต่ว่ามันไม่ไป and worst of all, แต่ที่แย่ที่สุดก็คือ is going to the arteries. มันไปอยู่ตรงหลอดเลือด And one of the reasons why more ladies are dying of heart attack today than men is because of, and the doctors will tell you this, calcification of the arteries. คือเหตุผลที่ผู้หญิงปัจจุบันหัวใจวายตายมากกว่าผู้ชายคุณไปหาหมอจะบอกคุณว่าคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะ
ของแคลเซียมมันอุดตันในหลอดเลือดไง So ladies are taking calcium because they wanted to go to the bone, but it's going to the arteries. พวกสุภาพสตรีทุกท่านก็คืออยากจะดูแลสุขภาพคือต้องการกินแคลเซียมเพื่อที่ว่าแคลเซียมจะต้องไปที่ไหนเป็นที่กระดูกแต่มันไม่ไปไงไปหลอดเลือดแทน There's only one type of calcium that will go to the bones and not to the arteries, and that is food matrix calcium, calcitone. มันมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นแคลเซียมที่ไม่ไปที่หลอดเลือดค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นแต่ไปที่กระดูกสิ่งนั้นก็คือฟู้ดแมทริกแคลเซียมที่ชื่อแคลซิโทน So please tell everybody to take food matrix calcium. เพราะฉะนั้นกรุณานะบอกคนเยอะๆเลยนะฮะให้เขามาทานแคลเซียมที่เป็นฟู้ดแมทริกเท่านั้น Now, if you're divorced, you can tell your ex-wife to take calcium carbonate, but not your new wife, okay? แต่ถ้าคุณอยากจะหย่านะคุณก็บอกเมียคุณเลยให้กินแคลเซียมคาร์บอเนตเยอะๆแต่ว่าจะไม่บอกเมียใหม่นะ Let me tell you one other thing interesting about calcium แล้วขอบอกอีกเรื่องหนึ่ง and why you need to take calcium. ว่าทำไมคุณต้องกินแคลเซียม Because calcium affects your pH. แคลเซียมมันมีผลกระทบต่อค่า pH ของคุณ And doctors will tell you that cancer thrives in an acidic condition. หมอจะบอกคุณว่านะครับไอ้มะเร็งเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีในภาวะที่มันเป็นกรด But it cannot survive in an alkaline. แต่มันไม่สามารถจะอยู่รอดได้ในสภาวะที่เป็นด่าง And most people who are not taking food matrix calcium, your pH is below 7, which means that you are in an acidic condition. ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ทานฟู้ดแมทริกแคลเซียมเนี่ยนะเลือดของคุณค่ากรดด่างของเลือดคุณมันจะอยู่ต่ำกว่า7พอต่ำกว่า7นั่นก็แปลว่าคุณสภาวะเป็นกรดสภาวะเป็นกรดก็แปลว่าคุณอยู่สภาวะที่อันตรายสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งละ So that means most people in the world today, most people in Thailand are opening themselves to the possibility of getting cancer. นั่นก็แปลว่าทุกคนในโลกนี้รวมทั้งคนในประเทศไทยด้วยคุณกำลังเปิดโอกาสของคุณเองเพื่อจะยินดีต้อนรับโรคมะเร็งอยู่ตลอดเวลา And so that's why calcium is so important. But Alan, นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแคลเซียมถึงสำคัญมากตลอดเวลา can you tell us just in a minute about that study that was conducted? A study was conducted about calcium carbonate. Okay, so there's a study. Do you remember where it was conducted? There was a study published in the British Medical Journal. มันจะมีเอกสารวิจัยนะที่ตีพิมพ์ในวารสารของการของอังกฤษ That is warning ladies to be careful of inorganic, which means not active, not live, inorganic calcium, which is calcium carbonate. คือให้บอกสตรีว่าให้คุณระมัดระวังให้ดีอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติที่คุณกินเข้าไประวังให้ดีสำหรับสุขภาพสตรี So what I've just told you is validated by science published in ซึ่งได้ the รับ British การ Medical ยอมรับตรวจสอบแล้วโดยวารสารนะครับทางการแพทย์ของประเทศอังกฤษ Okay. What I want to do is talk to you about how you can become an extraordinary person. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะคุยกับเราทุกคนวันนี้จะคุยเรื่องว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่เหนือกว่าคนธรรมดา It was William Jennings Bryan that said. วิลเลียมเจนนิงส์ไบรอันเขาพูดว่า He said that success is not a chance. It's a choice. เขาบอกว่าความสำเร็จนะครับไม่ใช่โอกาสแต่เป็นทางเลือก And it's not something that you must wait for. It's something you must go out and achieve. แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องรอคอยมันถึงจะเดินทางมาหาคุณแต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเดินออกไปเพื่อคว้ามัน And so, as I said to you earlier on today, there are basically two types of people. ซึ่งผมได้คุยพวกเรามาก่อนในช่วงวันนี้นะว่ามันมีคนอยู่2ประเภท There's those that are ordinary that produce ordinary results. มันมีคนกลุ่มประเภทธรรมดาซึ่งสร้างผลลัพธ์แบบธรรมดา And there are those that are extraordinary that produce extraordinary results. ซึ่งมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเป็นคนที่เหนือธรรมดาซึ่งสร้างผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่เหนือกว่าคนสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่เหนือธรรมดามาก 97% of the world fall in the ordinary. มากกว่า 90%ของคนในโลกนี้ตกไปอยู่ในกลุ่มแรกเป็นกลุ่มธรรมดา 3% fall in the extraordinary. และอีก 3% เท่านั้นซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มประเภทคนเหนือธรรมดา And so
where you fit in is a choice that you make. เพราะนั้นที่เราจะอยู่97หรือ9อยู่ที่3น่ะมันขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราเป็นคนเลือก And so at one stage we all fell in the ordinary. คือณจุดเวลาใดหนึ่งณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งเราตกอยู่ในกลุ่ม 97% เป็นกลุ่มคนธรรมดา But I don't know about you. I don't want to be an ordinary person producing extraordinary results. I don't like that. คือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ผมไม่อยากจะอยู่เป็นประเภทธรรมดาแล้วผลิตผลงานธรรมดา And so to be extraordinary, you have to work at it. เพราะนั้นคือการที่จะเป็นคนที่เหนือธรรมดาคุณต้องทำงานเพื่อมัน I want to be extraordinary in every area of my life. ผมอยากจะเป็นคนที่แบบเหนือธรรมดาในทุกๆด้านของชีวิตผม As a businessman, ในฐานะของนักธุรกิจ as a president of my company, ใน I want ฐา to นะ be ประธาน extraordinary. ของบริษัทของผมอยากเป็นอะไรที่เหนือธรรมดา As a leader, I want to be extraordinary. ในฐานะของผู้นำผมอยากเป็นผู้นำประเภทที่เหนือธรรมดา As a father, I want to be an ในฐานะพ่อผมก็อยาก extraordinary. As เป็ a นพ่อที่เหนือธรรม grandfather. ดาอยากเป็นพ่อที่แบบก When ล้าหาญ Before I got fat, I was an athlete. คือก่อนหน้านั้นผมอ้วนมากผมเป็นนักกีฬา And I didn't want to be an ordinary athlete, I wanted to be an extraordinary athlete. คือผมไม่อยากเป็นนักกีฬาธรรมดาผมอยากเป็นนักกีฬาที่แบบเหนือคนอื่นทั่วไป And by the way, talking about fat, can you see I've lost some weight? คือพอพูดถึงเรื่องความอ้วนเนี่ยคุณสังเกตไหมผม Say yes, say yes. ลบไปส่วนหนึ่งบอกว่าใช่สิครับบอกว่าใช่คือเขาพยายามบอกว่าเมื่อก่อนเขาอ้วนกว่านี้เยอะครับ And so the question I want to ask you is, what is the difference between ordinary and extraordinary? What is difference there? คือผมอยากจะถามคุณว่าระหว่างคำว่าคนธรรมดาคือ ordinary เนี่ยกับว่าคนเหนือธรรมดา extraordinary เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่ The words are very similar. What's the difference? คือคำสองคำเนี่ยมันคล้ายๆกันแต่มีอะไรที่แตกต่าง Hey, these people are clever here, right? Yeah, no. You're absolutely right. It's extra. คือมันมีคำว่า extra ที่แตกต่าง And so we are going to talk for a few moments today, and I want to give you, I just wrote down 10, I was in my hotel, the Swiss Le Concorde, and wrote down 10 areas where you and I need to give extra effort so that we can become extraordinary people. เพราะผมใช้เวลาที่โรงแรมที่ผมพักอยู่ที่สวิสโฮเทลเนี่ยนะเขียนออกมาประมาณ10ประเด็น10จุดที่เราควรที่จะมุ่งความสนใจเพื่อจะพัฒนาตัวเราให้กลายเป็นคนที่เหนือธรรมดา And by the way, I must tell you, if you are going to be a successful distributor and member, and if Aragon World and Sportshot is going to be a successful company, we better be extraordinary. คือผมอยากจะบอกคุณว่าเพื่อที่จะให้ตัวคุณประสบความสำเร็จเพื่อจะให้บริษัทอาคอนสปอร์ตทอนนี้ประสบความสำเร็จคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกลายเป็นคนที่เหนือธรรมดาแล้ว Because I can tell you more and more companies are coming to Thailand every month. แล้วผมอยากจะบอกให้คุณรู้ว่ามันจะมีบริษัทใหม่ๆเข้ามาประเทศไทยทุกๆเดือนนั่นแหละ And they're going to try and get your distributors from you to go to their company. แล้วเขาก็จะพยายามมาเอาดาวน์ไลน์ให้คุณไงเพื่อจะไปบริษัทเขาไง And so the people, the leaders and the companies that are extraordinary are the ones that are going to be winning. เพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่มีผู้นำที่เป็นประเภทที่เรียกว่า extraordinary เนี่ยจะเป็นผู้ที่จะสามารถประสบชัยชนะ Okay, so I want to I'll quickly go through 10 things that I believe we have to put extra effort in so that we can be extraordinary. แล้วผมจะเริ่มคุยพวกเราเลย10ประเด็นโอเคไหมครับ Number 1. ข้อที่ Not no, what's it? Ting. Ning. ข้อ 1 ครับ Ning. So Ning is number 1, okay? Ning. 1 Ning. He says Nung, you say Ning. Okay, number Ning. Nung. Okay. If you're going to be extraordinary, you have to have extra belief. ถ้าคุณอยากจะนะครับเป็นคนที่เหนือธรรมดาคุณต้องมีความเชื่อที่เหนือธรรมดา You have to believe in yourself. คุณต้องเชื่อในตัวคุณเอง You have to believe that you deserve to be successful. คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณคู่ควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ You have to believe in your company. คุณต้องมีความเชื่อในบริษัทของคุณ You have to believe in your products. คุณต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์ของคุณ You have to believe that you're with the number 1 product and 1 company in Thailand. คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณกำลังอยู่กับบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดและ
เป็นบริษัทที่สุดยอดเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย It's very difficult to be extraordinary if you think that your company is number 2 or number 3. มันเป็นการยากมากที่คุณจะกลายเป็นคนเหนือธรรมดาถ้าคุณเชื่อว่าบริษัทของคุณเป็นเบอร์2 And I often tell my leaders in America, แล้วผมก็บอกผู้นำผมในอเมริกาตลอดเวลา if you ว่า don't think Sportron's number 1, go to the company that is number 1 because that's where you'll be successful. You have to believe in it. ถ้าคุณไม่เชื่อว่าสปอร์ตทอนเป็นบริษัทที่เป็นหมายเลข 1คุณก็ไปบริษัทที่คุณเชื่อว่าเป็นหมายเลข 1สิเพราะนั่นคือที่ที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ So if you're going to be extraordinary, you have to increase and have extra belief. เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากเป็นคนเหนือธรรมดาคุณต้องหัดเพิ่มความเชื่อของคุณซะให้มันเหนือกว่าคนธรรมดาเพื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ Song, is that right? That's right Song. 2 Song. Mr. Napadon's got some nice songs he wants to sing for you later. Song. Number 2. All right. Extra passion. อันที่ 2 คือคุณจะต้องมีความรุ่มหลงให้มากขึ้นมีความรักให้มากขึ้น You must be passionate about what you're doing. คุณต้องมีความรักและรุ่มหลงในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ I hope that when Dr. Allen spoke to you and spoke to you about these 2 new products we are coming out with, you could see that he's passionate about it. ผมว่าคุณคงจะเห็นเวลาดร.อลันพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่2 ตัวที่กำลังจะปล่อยออกมากำลังจะมาขายในเมืองไทยเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเวลาเขาพูดเขาแบบเขามีความรุ่มหลงเขาหลงไหลเขารักผลิตภัณฑ์ของเขาเหลือเกิน People follow you if you're passionate about something. คนเขาจะติดตามคุณเขาจะตามคุณถ้าเขาเห็นว่าคุณกำลังแบบมีความรักรุ่มหลงในสิ่งที่คุณกำลังทำ You have to be excited about what you're doing. คุณต้องมีความตื่นเต้นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ Now, if you go to somebody and say, you know, I've got a new product that's called Stem Guard. ถ้าคุณไปหาคนบอกว่าผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อ Stem Guard You know, I don't think, you know, it's quite an expensive product, but, you know, if you can afford it, maybe you should buy it. คือผมว่ามันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่าตัวนะแต่ถ้าคุณมีปัญญาจ่ายผมว่าคุณก็น่าจะซื้อได้ You're going to be very ordinary. คุณอยากกลายเป็นคนธรรมดาเป็น If you want to be extraordinary, ถ้าคุณอยากจะเป็นคนเหนือคนธรรม be ดา passionate about what you're doing. คุณต้องมีความ Be excited about คุณต้องมี what ความ you're doing. รักคุณต้องมีความตื่นเต้นในสิ่งที่คุณทำ Why I like this man, when I come to Thailand and come to live here and I join Aragon World, I want to be under him. ทำไมผมถึงชอบผู้ชายคนนี้มากทุกครั้งที่ผมมาเมืองไทยทำไมผมถึงอยากจะมาเป็นร่วมเครือข่ายเขา Because he's passionate about what he does. เพราะเขาหลงรักในสิ่งที่เขาทำอยู่ And people will follow you if you're passionate about what you do. แล้วคนจะติดตามคุณถ้าคุณมีใจรักและคุณรุ่มหลงในสิ่งที่คุณทำอยู่ Number 3. หมายเลข Psalm. Okay. You must have extra focus. คุณจะต้องมีการโฟกัสมากขึ้น Now I know you leaders in Thailand are not like this, but let me tell you what some of our leaders in America are like. ผมรู้ว่าผู้นำในเมืองไทยไม่เป็นอย่างนี้หรอกแต่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างผู้นำที่อื่นแล้วกัน They know more about our competition than they know about Sportron. เขามีความรู้เกี่ยวกับบริษัทคู่แข่งเยอะมากกว่าบริษัทสปอร์ตทอนอีก They know all about the marketing plan, the compensation plan of the competition, but they don't know the compensation plan of Sportron. คือเขารู้มากเลยว่าแผนการตลาดของบริษัทอื่นเป็นยังไงดียังไงไม่ดียังไงเขารู้ละเอียดเลยรู้มากกว่าแผนการตลาดของบริษัทสปอร์ตทอนอีก They're not focused. คือเขาไม่โฟกัส Now I know you're not like that. ผมรู้ว่าพวกคุณไม่เป็นอย่างนั้นหรอกใช่ไหม But you must be, hey? You are like that? But you must be focused on what you're doing. คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณทำ I don't worry about what the competition are doing. คือผมไม่สนใจไม่กังวลกับว่าบริษัทคู่แข่ง I เป็น read ไง in หร the อก Direct Selling Association newsletter just 2 days ago that USANA is coming to Thailand at the end of this year. คือผมอ่านในหนังสือพิมพ์ของDirect Selling นะเขาบอกว่าภายในสิ้นปีนี้นะบริษัทยูซาน่าจะมาเมืองไทย This month Monavi is opening here. คือเดือนนี้โมนาวีเปิดที่นี่ And you know what so many people do is they're so worried and they're studying about this ingredient of Monavi's and this marketing plan of Monavi. Focus on what you're doing. Don't worry about the competition. Worry about your customers. Focus on their needs and how you can help them. นะคือคนทั่วไปเป็นยังไงรู้ไหมคนทั่วไปเขาจะเริ่มกังวลเริ่มกลัวแล้วก็เริ่มมาศึกษาแผนการตลาดเริ่มมาศึกษา
อะไรส่วนผสมเริ่มศึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทโมโนวีโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาผมบอกคุณว่าคุณไม่ต้องไปศึกษาหรอกคุณไม่ต้องกังวลหรอกคุณศึกษาทีมงานคุณสนใจลูกค้าคุณสนใจว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรคุณโฟกัสเขาแล้วช่วยเขา You giving all the talk. No, I explain what you say. Exactly what I was. But what you say is really wrong. Last few weeks แล้วผมก็ท้าทายผู้นำของผมในช่วง2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา is to have some parties at your house and invite your downline and invite your team to come to your house. แล้วให้เขามีปาร์ตี้ปิกนิกที่บ้านเขาแล้วก็เชิญชวนดาวไลน์มาร่วมสังสรรค์ I've encouraged them to go to a park and invite not just the downline but the family, the children, when you can play games with one another. ผมเชิญชวนพวกเขาให้จัดปาร์ตี้ในปาร์คนะครับในสวนสาธารณะไม่เพียงแค่ดาวไลน์เขาแต่ให้เชิญเป็นครอบครัวเลยมาร่วมสังสรรค์กัน That's why people in corporate world, like accountants and people in the corporate world, they don't normally succeed in our business because they don't understand that this business is a relationship business. In the corporate world, they say you do this or else you are fired. In our business, we can't say that. โอเคนี่คือผลว่าทำไมคนในองค์คนที่แบบทำงานองค์กรมาทำเครือข่ายหลายคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่เข้าใจว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสายสัมพันธ์เพราะว่าอะไรเพราะเวลาเขาทำงานในองค์กรทั่วไปเอกชนน่ะเขาบอกว่าคุณทำตรงนี้นะถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะถูกไล่ออก They don't like building relationships. คือเขาไม่ค่อยสร้างสายสัมพันธ์ They just like giving orders. เขาชอบสั่ง You can't do that in this business. คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ในธุรกิจนี้ And so I'm encouraging you. เพราะนั้นผมเชิญชวนทุกท่าน Send little SMSs to your downline. ส่ง SMS หาดาวไลน์คุณ I've got thousands of distributors in America. คือผมมีสมาชิกเป็นพันคนในอเมริกา Every day, every morning, I'm at a little coffee shop having some coffee in the morning. ทุกเช้าที่ผมนั่งทานกาแฟในตอนเช้า And I choose 10 people every day on which I send a little SMS to. ผมเลือกผู้นำผมขึ้นมา10 คนทุกวันแล้วผมก็ส่ง SMS หาพวกเขา And it just goes something like this. I'm thinking about you today and I want you to know that I appreciate you. ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เช่นผมคิดถึงคุณนะวันนี้แล้วผมรู้สึกดีกับคุณผมอยากจะบอกคุณให้ทราบว่าเนี่ยคือผมชื่นชมคุณอะไรประมาณนี้ยังไงก็แล้วแต่ I didn't say anything funny. No. Okay. So build relationships. เพราะนั้นจงสร้างสายสัมพันธ์ Okay. Number 8. 8 P A D แปด He, ha, ba, he. Okay? Hey. Okay. You have to take extra responsibility. คุณต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น You know, in this business, you grow, คุณรู้ว่าในธุรกิจนี้เวลาคุณเติบโต then you plateau, แล้วหลังจากที่คุณเริ่มเสถียร and here's another secret, มันก็ยังมีความลับอีกอันหนึ่ง you go down. คุณก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มถอยลง And when things are going like this, everybody is sabai. ตอนในจังหวะที่ขาขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าสบาย But when it goes down, แต่ขณะที่มันช่วงขาลง it's Mr. Nokadon's fault. มันเป็นความผิดคุณนพดล The products are too expensive. ผลิตภัณฑ์มันแพงไป Everything is wrong, ทุกอย่างผิดหมด except you. นอกจากตัวฉันเอง You see, this is your business. It's not our business. It's your business. คุณดูสิครับนี่มันธุรกิจของคุณน่ะ So when your business is going up, ตอนธุรกิจคุณกำลังเติบโตขึ้น you pat yourself on the back like this. คุณทำอย่างนั้นที่เขาทำเหมือนนะครับ You say, hey, I'm such a brilliant person. แล้วคุณบอกว่าเห็นไหมฉันสุดยอดฉันคือคนเฉลียวฉลาด But when it goes down, แต่ขณะขาลง you say, oh man, you have to look in the mirror and say, it's my fault. What am I doing wrong? คุณจะต้องแบบตบหน้าผากตัวเองแล้วมองกระจกว่ามันเป็นความผิดของฉันทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง What extra can I do? มันมีอะไรบ้างที่ฉันควรจะทำเพิ่มขึ้น But unfortunately, แต่โชคร้ายเหลือเกิน now I know it doesn't happen in ผม Thailand. รู้ว่าไม่เกิดขึ้นที่เมืองไทยพวกเราไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม It happens with those มัน stupid เป็นที่ Americans. อื่นที่อเมริกา It's never a distributor's fault. คือไม่เคยเป็นความผิดของสมา It's ชิกเลย always the company's fault. เป็นความผิดของบริษัทตลอด
When it's going up, it's never the companies. แต่เวลาขาขึ้นไม่เคยเป็นความดีบริษัท They did it. มีแต่ว่าเราทำได้อะไรเงี้ย So if you want to be an extraordinary เพราะฉะนั้นถ้า person, คุณอยากจะเป็นคนเหนือคนธรรมดา take extra responsibility for everything that happens. คือให้คุณมีความรับผิดชอบให้มากขึ้นเหนือกว่าปกติในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น It's not your upline's fault. ไม่ใช่ความผิดอัพไลน์คุณ It's not your downline's ไม่ fault. ใช่ความผิดดาวไลน์คุณ It might not even be your fault. บางทีอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณด้วยซ้ But you must say to yourself, ำแต่คุณจะต้องพูดกับตัวคุณเองว่า what can I do to change things around? Not what can the company do or what can my upline do, what can I do? ไม่ใช่ว่าอะไรที่บริษัทต้องทำได้ ไม่ใช่ว่าอะไรที่อัพไลน์ทำได้ แต่เป็นอะไรที่บอกว่าอะไรบ้างที่ฉันจะทำได้ทำให้มันดีขึ้น He, ha, peg, bob. What's number 9? 9 Cow. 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 All right. Number 9. Extra teamwork. นะคุณต้องมีความเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น They say that teamwork makes dreams work. เขาบอกว่าทีมเวิร์ก make ทีมเวิร์กสร้างทำงานเป็นทีมเพื่อสานฝัน Don't try and work by yourself. อย่าพยายามทำงานคนเดียว This business can get very lonely. It can get very difficult. Develop a team to support one another. ธุรกิจนี้มันจะทำให้คุณโดดเดี่ยวจะทำให้คุณเหงาจะทำให้มันยากมากถ้าคุณทำงานคนเดียว แนะนำว่าให้คุณสร้างทีมขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Be careful who you have as part of your team. ให้มีความระมัดระวังในส่วนของใครเป็นทีมงานของคุณ When you're choosing a team, เวลาคุณเลือกทีม choose people that think like you. เลือกทีมงานเลือกคนที่คิดเหมือนคุณ If you're a positive person, choose positive people. ถ้าคุณเป็นคนคิดบวกก็หาคนที่คิดบวก If you're a negative person, choose negative people. ถ้าคุณเป็นคนคิดลบก็หาคนคิดลบมาเป็นทีมคุณ All right. โอเค I don't like being around negative people, so when I develop my team, I develop people that are positive, that are excited about life. คือผมไม่ชอบที่จะอยู่ใกล้ๆคนที่มีความคิดลบเพราะนั้นเวลาผมสร้างทีมผมก็จะเลือกเฉพาะคนคิดบวกเท่านั้น But develop a team. แต่คุณต้องสร้างทีม If you want to last for a long time in this business, ถ้าคุณอยากจะอยู่ธุรกิจนี้อย่างยาวนาน it's just about impossible มันเป็นเรื่องของเป็นไปได้ to do it alone. มันแค่เป็นไปได้ถ้าคุณทำคนเดียว Okay? You're going to be very happy to know that we're at number? Number 10 Yeah, what is that? Extraordinary results. คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่เหนือธรรมดา And you will be walking away from the 97% and you will be walking into the group of 3% in the world. แล้วคุณจะเริ่มเดินหนีห่างจากกลุ่มคน 97% แล้วจะเดินเข้าไปสู่กลุ่มคน 3% There's millions and คุณเหนือ millions. ธรรมดาได้ Okay? โอเคไหมครับ Okay, Cup? ครับ Ching ching?